เฮ้ยเดี๋ยวแกลองอ่านฉลากอาหารก่อนสิแล้วมาอ่านกันยังไงอ่ะก็ตามไฟจราจรไง สีแดงควรหยุดกิน สีเหลืองอย่ากินมากเกินไป สีเขียวกินได้ตลอด แกลองมารวมสิแล้วมารวมกันยังไงอ่ะก็ไขมันน้ำตาลโซเดียมมารวมกันไงแป๊บนะขอรวมก่อนน้ำตาลน้อยกว่า1 กรัมไขมัน4 กรัมโซเดียม130 มิลลิกรัมรวมได้134เฮ้ยมันอยู่สีเหลืองแต่แกอยากกินมากเกินไปนะโอเคงั้นฉันเอาตัวซองนี้ละกัน